พี่น้องครับเคยคิดไหมครับว่ามันจะเป็นไปได้อยู่บ่น้อทั้งบริษัทเนี่ยมีพนักงานแค่คนเดียวครับแต่ก็ยังสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำได้เหมือนมีพนักงานหลายคนเลยเด้อเรื่องเนี่ยไม่ใช่เรื่องมโนเด้อครับล่าสุดเนี่ยที่เมืองจีนมีเจ้าของบริษัทคนหนึ่งแกชื่อว่าคุณแคลรี่หวังทำธุรกิจรับออกแบบร้านค้าและตราสินค้าเดิมทีเนี่ยแกมีลูกน้องมือดีอยู่ทั้งหมด7 คนครับคอยช่วยงานแกแต่มาวันเนี้ยพี่แกตัดสินใจเลิกจ้างลูกน้องทั้งหมดแล้วเปลี่ยนมาใช้ลูกน้อง AI แทนจนตอนเนี้ยบริษัทเหลือแกทำงานอยู่แค่คนเดียวครับผมคำถามคือพี่แกไม่มีตังค์จ้างพนักงานหรือเปล่าเปล่าเด้อครับธุรกิจของแกเนี่ยยังไปได้สวยแต่แกพบความจริงที่หัวจะปวดว่ายิ่งบริษัทใหญ่ขึ้นเนี่ยมีลูกน้องเยอะขึ้นแกกลับไม่ได้รวยขึ้นครับแถมเวลาชีวิตส่วนตัวเนี่ยก็หายวับไปหมดแต่พอแกปรับมาใช้ AI ทำงานแทนลูกน้อง7 คนปรากฏว่าค่าใช้จ่ายลดลงทันที 25%แถมเงินรายได้เข้ากระเป๋าตัวแกเองเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 30%ครับผมเรื่องมันเป็นอย่างสี่ครับคุณแครี่เนี่ยแกเล่าให้ฟังว่าเมื่อก่อนตอนบริหารบริษัทที่มีลูกน้อง7-8 คนเนี่ยแกตึบทุกวันต้องคอยสอนงานคอยบริหารอารมณ์คนซึ่งแกบอกว่าเรื่องอารมณ์ของคนและการเทรนเด็กใหม่เนี่ยแหละคือต้นทุนที่มองไม่เห็นที่แพงที่สุดเด็กจบใหม่คนนึงเนี่ยกว่าจะสอนงานจนเก่งป้อนเข้าทีมได้มันต้องใช้เวลาตั้ง6-8 เดือนครับแถมพอหักลบกลบหนี้ค่าน้ำค่าไฟค่าแรงลูกน้องแล้วเงินที่เหลือเข้ากระเป๋าแกเนี่ยในฐานะเจ้าของแทบไม่เพิ่มขึ้นเลยครับแถมไม่มีเวลาพักผ่อนซะงั้นแทนที่มีลูกน้องแล้วสิสบายเนาะ แกเลยตัดสินใจหักดิบหันมาศึกษา AI แบบเต็มสูบแกดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาลองเล่นกว่า20แอปจนในที่สุดแกก็เซตระบบทำงานคนเดียวได้โดยตั้งทีมลูกน้อง AI ขึ้นมา6 ตัวครับแกเรียกสูตรนี้ว่า1+5ครับผมคือตัวที่1เป็นผู้จัดการใหญ่ทำหน้าที่เหมือนเลขาส่วนตัวคอยรับไอเดียจากคุณแครี่แล้วไปกระจายงานต่อให้ตัวอื่นอีก5 ตัวซึ่งเป็นทีมงานเฉพาะทางนะครับโดยแยกย้ายกันไปทำหน้าที่เก็บข้อมูลการตลาดออกแบบรูปภาพล้ำๆและทำสไลด์ไปนำเสนอลูกค้าพี่น้องเชื่อปะครับจากเดิมเวลาทำวิดีโอตัวอย่างสวยๆให้ลูกค้าดูสัก10 วินาทีถ้าไปจ้างบริษัททำกราฟิกข้างนอกเนี่ยต้องจ่ายวินาทีละ800ถึง 1,200 หยวนรวมๆแล้วต้องควักกันเกือบ 8,000 หยวนหรือเกือบ 40,000 บาทครับแต่พอใช้ AI ทำเนี่ยคุณแคลรี่จ่ายค่าไฟค่าน้ำของ AI เนี่ยคิดเป็นแค่เงิน 6-8 หยวนคือไม่ถึง40 บาทเท่านั้นเองครับพี่น้องลดจาก 40,000 บาทเหลือแค่40โอ้คือลดคักลดแน่แท้ และที่สำคัญคือแค่จ่ายค่าเช่าระบบ AI พวกเนี้ยแค่เดือนละประมาณ$20หรือราวๆ700 กว่าบาทเทียบกับเมื่อก่อนเนี่ยที่ต้องจ่ายเงินเดือนลูกน้องรวมกันเดือนละตั้ง$4,400หรือเกือบ150,000 บาทครับเงินส่วนเนี้ยมันก็เลยไหลกลับเข้ามาในกระเป๋าแกหมดเลยครับพี่น้องโอ้แฮปปี้เลยปัตตานีแถมงานที่ได้ก็ไม่ใช่ว่าจะน้อยลงด้วยครับ เพราะเมื่อมี AI ช่วยทำนู่นทำนี่เร็วขึ้นแทนที่จะรับงานได้แค่ออกแบบห้องอย่างเดียวแกกลับมีเวลาไปช่วยลูกค้าทำโลโก้ทำโปสเตอร์ทำแบรนดิ้งเพิ่มอีกด้วยเรียกว่ารับเงินได้หลายทางจากลูกค้าคนเดิมโดยไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยเพิ่มเลยแม้โอ้สุดยอดอีหลีพี่น้องครับเรื่องของคุณแคลรี่ไม่ใช่เรื่องแปลกที่เกิดขึ้นคนเดียวในจีนนะครับ จากผลการสำรวจล่าสุดในประเทศจีนเนี่ยคนทำงานเกือบทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยครับว่าในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าเนี่ยงานที่พวกเขาทำอยู่จะต้องมี AI เข้ามาเอี่ยวหรือแย่งทำแน่นอนมันคือนวัตกรรมหรือสิ่งใหม่ล้ำๆที่กำลังจะเปลี่ยนระบบการหาเงินของโลกใบนี้ไปอย่างสิ้นเชิงครับแต่มีจุดสำคัญที่พวกเราต้องฟังให้ดีและเตือนสติไว้เด้อครับ คุณแครี่เนี่ยบอกชัดเจนเลยว่า AI นะมันไม่ได้เก่งด้วยตัวเองจนเราจะปล่อยปละละเลยได้ครับ
สิ่งที่ทำให้ AI ของแกเนี่ยตอบคำถามได้ฉลาดทำงานได้ตรงใจจนลูกค้าเนี่ยจับไม่ได้และยอมจ่ายเงินเท่าเดิมมันมาจากความสามารถในการตั้งคำถามของมนุษย์แกบอกว่าถ้าคนถามคำถามแบบโง่ๆ AI มันก็จะตอบกลับมาแบบทื่อๆเหมือนหุ่นยนต์ไร้สมองครับแต่ถ้าเราเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจในงานจริงๆแล้วสั่งงานมันจะกลายเป็นเครื่องมือที่สุดจัดมากๆพูดง่ายๆก็คือ AI เนี่ยเปรียบเสมือน2 มือ 2 เท้าที่คอยทำงานใช้แรงหรืองานซ้ำๆให้เราได้ดีมากแต่สมองและหัวใจเนี่ยยังต้องเป็นมนุษย์แบบเราอยู่ดีครับงานฝีมือประสบการณ์ที่ช่ำชองการเลือกวัสดุในการก่อสร้างหรือความเข้าใจในอารมณ์ความรู้สึกของลูกค้าเวลานั่งคุยกันเรื่องพวกเนี้ย AI มันยังทำแทนมนุษย์เราไม่ได้100%ครับเรื่องนี้กำลังจะเกิดขึ้นในไทยแน่นอนและเผลอๆน่ะมันเริ่มขึ้นแล้วเด้อเพราะแอดเองก็พอจะเห็นคอนเทนต์ที่บอกถึงการนำ AI มาใช้ทำงานทั้งหมดในบริษัทด้วย AI Agent หรือแพลตฟอร์มที่ให้เราเนี่ยสามารถกำหนดค่าให้กับ AI ทำงานเหมือนพนักงานบริษัทนะครับยุคนี้เขาเรียกเทคโนโลยีนี้ว่า AI Agents หรือ Multi AI Platform ครับผมมันคือการเอา AI หลายๆตัวเนี่ยมารับบทบาทต่างกันเหมือนตั้งบริษัทจำลองเช่นตัวหนึ่งทำงานวิจัยตัวหนึ่งเป็นคนเขียนคอนเทนต์อีกตัวก็เป็นคนตรวจงานแล้วให้มันคุยกันเองจนเสร็จงานโดยที่คนธรรมดาเนี่ยไม่ต้องเขียนโค้ดเลยสักตัวครับพี่น้องที่สนใจลองเข้าไปค้นหาความรู้ได้ที่มหาวิทยาลัย YouTube ได้เลยด้วยครับมีสอนตรึมตัวอย่างเช่น MyOS หรือ Hyper Agent นะครับหน้าตาเว็บก็จะเหมือนเราเข้าไปสร้างโปรไฟล์พนักงานใส่คำสั่งว่าเธอมีหน้าที่ตรวจคำผิดนะเธอมีหน้าที่ทำการตลาดนะอีกตัวก็เธอมีหน้าที่ตรวจคำผิดนะแล้วจับพวกมันเนี่ยมารวมกลุ่มกันในห้องแชทเดียวคล้ายๆดึงลูกน้องเนี่ยเข้ากลุ่มไลน์ทำงานเลยครับพี่น้องถ้าแนวโน้มเนี่ยเข้ามาในไทยแบบเต็มตัวเจ้าของกิจการบ้านเราก็คงเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องลดคนและหันมาใช้ระบบ AI แทนเนาะเพราะผลลัพธ์ที่ได้อย่างที่คุณหวังเล่าให้ฟังเลยเด้อครับว่ามันลดต้นทุนของบริษัทเยอะมากและในอีกมุมหนึ่งคือมันจะช่วยให้ธุรกิจไทยเนี่ยแข่งขันกับต่างชาติได้แต่มันก็ทำให้คนธรรมดาหรือมนุษย์เงินเดือนระดับปฏิบัติการที่ทำหน้าที่แค่พิมพ์เอกสารจัดหน้าร้านหรือทำงานซ้ำๆเนี่ยก็มีความเสี่ยงที่จะตกงานด้วยครับผมเรื่องของคุณแคลรี่หวังที่เมืองจีนเป็นเครื่องพิสูจน์แล้วว่าคนคนเดียวบวกกับ AI สามารถทำงานแทนคน7 คนได้เด้อแต่ก็นะครับไม่ว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันจะล้ำหน้าไปขนาดไหนมันก็มาแทนสมองความเก๋าของพวกเราเนี่ยบ่ได้เด้อขอแค่อย่ากลัวอย่าหยุดเรียนรู้ปรับตัวให้ไวเปลี่ยนเครื่องมือล้ำๆเนี่ยให้กลายมาเป็นลูกน้องเราแทนเด้อถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยเด้อครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ